โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Tech Adopt ครับเจอกับพี่รักอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาคุยเรื่องความลับในการออกแบบระบบเพื่อให้บริการซอฟต์แวร์ในธุรกิจนะครับโดยเราจะมาคุยกันว่าเราควรจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ดีไซน์หรือซิสเต็มดีไซน์หรือการดีไซน์อย่างไรกันแน่นะครับระบบของเราต้องใหญ่หรือเล็กขนาดไหนกันแน่อันนี้เป็นคำถามสำคัญและก็เป็นเพนพอยต์ของหลายๆองค์กรเลยนะครับเชื่อว่าคนฟังแล้วเนี่ยนะครับจะเอาความรู้คำแนะนำหรือข้อมูลที่ผมบอกนี่นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในองค์กรได้ว่าตนเองเนี่ยกับองค์กรของเราเองเนี่ยบริบทของเราควรจะเริ่มต้นอย่างไรทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็คิดว่าพวกเราน่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเราด้วยครับสวัสดีครับผมพัฒนาช่องฝากพวกเราในการที่เมื่อชมคลิปแล้วนะครับฝากพวกเรากดนะครับ subscribe ช่อง Tech Adopt นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะฝากพวกเรากดนะครับ subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะติดตามเนื้อหาสาระดีๆอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณถ้าเพื่อนๆดูแล้วเห็นว่าช่องนี้นะครับสร้างประโยชน์ให้กับพวกเราก็เข้ามากดจอยได้เลยนะครับเพื่อเป็นเราแฟนพันธุ์แท้สาวกแล้วก็ VVIP นะครับสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้เลยในทุกๆรูปแบบนะครับทุกๆช่องทางนะครับก็ขอบคุณพวกเราไว้ล่วงหน้าจากสถิติหลังบ้านแล้วพบว่าคนที่เข้ามาดูช่อง Tech Adopt เนี่ยนะครับมีเยอะมากพอสมควรนะครับที่เมื่อเข้ามาดูแต่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับมีเยอะเลยนะครับถ้าผมไปดูนะครับเป็นหมื่นๆเลยนะฮะเป็นหมื่นคนนะที่เข้ามาดูนะครับแต่กด subscribe ยังไม่เยอะเพราะงั้นเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆกด subscribe ช่อง Tech Adopt เราจะเอานำความรู้ดีๆตรงนี้มานะครับให้ท่านทั้งในแง่ของคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการ IT แต่ทำธุรกิจมันต้องพึ่งพา IT มาติดตามช่องนี้ไว้ได้นะครับความรู้สำคัญนะครับความรู้เป็นสิ่งที่ดีเมื่อเรามีความรู้แล้วจะเอา IT ไปประยุกต์ใช้ในองค์กรเราเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจและภูมิคุ้มกันจะได้เริ่มต้นแบบไม่ต้องกลัวนะโอเคนะครับงั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยสำหรับหัวข้อนี้นะครับสิ่งที่อยากจะเกริ่นและเชิญชวนให้มองไปด้วยกันนั่นก็คืออะไรสำคัญกว่ากันระหว่าง 1. ซอฟต์แวร์ System Design นะครับหรือซอฟต์แวร์ Architecture หรือซอฟต์แวร์ดีไซน์อะไรก็ว่ากันไปอันที่1นะครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับอันที่2ก็คือ Hardware Design หรือ System Design นะครับก็ต้องบอกว่าผมพยายามที่จะแยกหรือ separate ออกมาให้เห็นว่าฝั่งหนึ่งคือฝั่งซอฟต์แวร์ในที่นี้คือซอฟต์แวร์ระบบซอฟต์แวร์ที่พูดถึงไม่ใช่ซอฟต์แวร์อย่างเช่น Microsoft Office หรืออะไรพวกนี้นะแต่จะเป็นอย่างเช่นซอฟต์แวร์ตระกูลที่ใช้ในธุรกิจ ERP นะครับหรือซอฟต์แวร์ระบบบัญชีระบบ HR ที่แบบแยกกันระบบบัญชีระบบ HR ระบบผลิตระบบ Inventory ใช่ไหมครับคลังสินค้าใช่ไหมพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งระบบขายนะครับจะเป็นขายหน้าร้านหรือขายอย่างไรก็ตามหรือเป็นซอฟต์แวร์ระบบที่ใช้ในธุรกิจต่างๆนะครับระบบเคลมระบบจัดการต่างๆแล้วแต่ว่าธุรกิจของลูกค้าจะเป็นอะไรผมหมายถึงซอฟต์แวร์ที่รองรับธุรกิจในเชิงอย่างนั้นนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ระบบในธุรกิจมันจะรวมเอากระบวนการภายในธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลออกมาเลยและซอฟต์แวร์ที่ให้บริการในธุรกิจนะครับซอฟต์แวร์เหล่านั้นนะเวลานำมา implement ใช้ในองค์กรมันจะไม่ได้มีแค่เซิร์ฟเวอร์มันจะไม่ได้มีแค่ system เดียวนะครับมันไม่ได้มีแค่ system เดียวยกตัวอย่างเช่นอันนี้เพื่อที่จะให้พวกเราเห็นภาพไปด้วยนะครับว่าซอฟต์แวร์ในธุรกิจนะครับนะมันอาจจะประกอบด้วยนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ทำหน้าที่เป็น front end ของเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้งานนะครับเซิร์ฟเวอร์นึงเว็บเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีเครื่องเดียวหรือมีเป็นฟาร์มแบบนี้มี4เครื่องอันนี้คือการออกแบบระบบซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์แล้วนะครับเริ่มนะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่เว็บเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัวได้แล้วเว็บเซิร์ฟเวอร์4ตัวนี้ทำโหลดบาลานซ์
เพื่อที่จะรองรับปริมาณโหลดมหาศาลที่ Client หรือผู้ใช้งานลูกค้าของเราเข้ามาใช้นะครับพอเข้ามาใช้เดิมทีมีนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวนะครับถ้าเจอนะครับเซสชันเยอะๆทราฟฟิกมหาศาลตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับก็อาจจะกระจายไปตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เขาเรียกว่าการทำแอปพลิเคชันโหลดบาลานซ์ต่อมานะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ก็จะมาคุยกับแอปเซิร์ฟเวอร์หรือเทียร์ที่มันทำหน้าที่เป็น Logic หรือ Gateway หรือ Business Logic อยู่ตรงนี้นะครับ Business Logic App Server เนี่ยก็จะทำหน้าที่คุยกับเทียร์ของ Database เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Software System Design นะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของแอปพลิเคชันนะก็ต้องมาดูว่าแอปพลิเคชันที่เราซื้อมานะครับมันประกอบด้วยการออกแบบของซอฟต์แวร์อย่างไรบ้างสังเกตไหมว่าเราจะไม่มาพูดถึงนะว่ามันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์อะไรมันจะเป็นหน้าที่ว่ามันจะซอฟต์แวร์ที่เราเลือกใช้1มันเป็น Win Application มันเป็น Client Server ธรรมดาหรือ2นะครับมันเป็นเว็บแอปพลิเคชันหรือมันเป็นที่มากกว่าในปัจจุบันเป็นแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์แล้วยังมีไมโครเซอร์วิสเพียบซึ่งอาจจะอยู่บน Docker Container หรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนั่นคือซอฟต์แวร์ System Architecture หรือซอฟต์แวร์ดีไซน์นะครับเนี่ยตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับมันอาจจะเป็น T-Tier Architecture หรืออาจจะเป็น Client Server ก็ว่ากันไปแล้วอันนี้ของเราเป็นแบบไหนนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้นะครับเพราะองค์กรธุรกิจจำนวนมากใช้ซอฟต์แวร์ในทางธุรกิจนะครับใช้ซอฟต์แวร์ในทางธุรกิจก็มีอยู่2แบบนี่แหละเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับนะที่เป็นเว็บเบสนะครับถ้ามากกว่านั้นอาจจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บนมือถือโมบายปัจจุบันมันมีเทคนิคการพัฒนาเยอะแยะมากมายอาร์คิเทคเจอร์มันอาจจะซับซ้อนคำพูดของผมหรือการให้ความสำคัญของผมที่อธิบายในส่วนนี้ก็คือนั่นแหละฮะจะพูดถึงฟังก์ชันของ System ซอฟต์แวร์นะครับอย่างรูปนี้ T-Tier นะครับมี User Request เข้ามา Tier 1ทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ Tier 2ก็เป็น Application Service นะครับที่เขาเรียกว่า Back End นะครับแน่นอนว่า Back End ก็จะเป็นการทำ Logic ต่างๆทำ Business Logic ต่างๆนะครับแล้วค่อยมาปฏิสัมพันธ์กับในส่วนของ Database หลังบ้านนะครับสังเกตไหมว่าส่วนนี้ก็มีความสำคัญนะครับโดยมากฝั่งนี้ handle โดยคนที่เป็น developer ฝั่งที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ information system นะครับที่จะมีความเข้าใจในตรงนี้นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเองนะครับฝั่งที่เป็นฝั่งพัฒนาซอฟต์แวร์เองนะครับหลายๆครั้งที่ผมเองมีประสบการณ์ได้ทำงานกับลูกค้าที่จะไปทำงานปฏิสัมพันธ์ในส่วนนี้นะครับพบว่าฝั่งที่เขาทำซอฟต์แวร์แล้วก็มา deployment ซอฟต์แวร์ให้กับองค์กรต่างๆนะครับนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจในภาพใหญ่มากสักเท่าไหร่หรือภาพโดยรวมมากสักเท่าไหร่ว่าเขาอาจจะพัฒนาบนรูปแบบง่ายๆอย่างเช่นเขาอาจจะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเขาอาจจะมีเขาอาจจะมีแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์อยู่1เครื่องแล้วก็มี Database หรือในเชิงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับถ้าเขาไม่ได้วางแผนดีๆพบว่าทุกอย่างมันบันเดิลอยู่ในเครื่องเดียวกันเลยนะบ่อยครั้งนะแม้ว่าเราเข้าใจว่านะครับซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์หรือซอฟต์แวร์ซิสเต็มอาร์คิเทคเจอร์ดีไซน์นะเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการทำในขั้นตอน developer เพื่อที่จะแยกออกมาเลยครับว่าโอเค front end นะครับแล้วก็มี back end ที่อยู่หลังบ้าน back end จะต้องมีกี่เครื่องแล้วก็มี database เขามีรูปแบบนี้แหละมาดูเหมือนเป็น TT architecture แต่ในเชิงการ develop เขามี database แล้วก็มีเครื่องนึงที่เขา dev อยู่ที่เขา develop อยู่แล้วก็นะครับพอ run source code ได้และงานเร่งด่วนมากก็กลายเป็นว่าซอฟต์แวร์นั้นยังไม่ได้ถูกคำนึงถึงว่าเมื่อตอน deployment จริงซอฟต์แวร์ architecture ที่ใช้จะหน้าตาอย่างไรเว็บเซิร์ฟเวอร์ควรจะมีกี่โนด back end ควรจะมีกี่โนด back end service นะครับมีหลากหลายรูปแบบมีหลากหลายตัวมากแล้วควรจะเลือกแยกกี่เครื่องทรัพยากรที่ให้เป็นเท่าไหร่อันนี้แหละคือจุดยากละและเป็นแบบนั้นอันนี้ก็สำคัญ
นะครับแต่แน่นอนว่าผมมาคุยให้พวกเราฟังเนี่ยเนื่องจากว่าเราเองอาจจะอยู่ปลายทางแล้วนะคือซอฟต์แวร์มันพัฒนาเสร็จแล้วใช่ไหมซอฟต์แวร์เองพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเองก็เอามาใช้นะครับผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับในขั้นตอนที่กำลัง develop นะครับและเข้าไปเอี่ยวด้วยในขั้นตอนที่เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปว่าซอฟต์แวร์ architecture นั้นเนี่ยมันจะถูกกำหนดเลยว่ามันจะต้องมีนี้เท่านี้นะครับมี2ประสบการณ์นี้นะครับก็จะเอามาเล่าให้พวกเราฟังนี่แหละอีกส่วนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือฮาร์ดแวร์ดีไซน์ System Infrastructure Design ฮาร์ดแวร์ดีไซน์ก็จะมุ่งไปที่นะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งมาเซิร์ฟเวอร์นี้สเปคเท่าไหร่แรมเท่าไหร่เมมโมรีเท่าไหร่นะครับจะต้องเป็นฮาร์ดดิสก์แบบไหนอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็น System Infrastructure Design จะเป็น VMware จะเป็น Proxmox หรือจะเป็นNutanix เหรอนะครับจะเป็น VMware ที่เป็น Cluster VMware ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร SCI นะครับหรือจะเป็น Nutanix หรือจะเป็นSangfor SCI หรือจะเป็นอะไรก็ SCI นะครับไม่ใช่อะไรก็ SCI หรือจะเป็นรูปแบบต่างๆที่รันงานหรือแม้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวและเป็น virtualization แบบ standalone เนี่ยทั้ง2ส่วนนี้อันไหนควรจะให้ความสำคัญมากกว่านี่คือคำถามที่ชวนคุยนะครับชวนให้คิดว่าพวกเราคิดว่าอะไรนะครับแต่อยากจะแชร์เลยว่าจากประสบการณ์ที่ผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเข้าใจว่าพี่รักเองเนี่ยทำบริษัท IT ที่เป็น System Integrator แล้วก็เป็นบริษัท IT Solution and Service นะครับชื่อ White Solution and Consulting เนี่ยความไว้วางใจที่ผมได้รับจากลูกค้าของผมเองนะครับที่ได้ให้บริการทั่วสารทิศในภาคเหนือส่วนใหญ่และก็ในประเทศไทยประปรายภาคตะวันออกนิคมต่างๆบ้างอยู่แล้วที่ผมได้รับความไว้วางใจและเป็นจุดที่ลูกค้าคุยกับผมแล้วรู้สึกแฮปปี้นั่นก็คือความเข้าใจความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์ซิสเต็มอาร์คิก็คือซอฟต์แวร์ดีไซน์เราจะให้ความสำคัญตรงนั้นเราจะให้ความสำคัญกับงาน Database งานแอปพลิเคชันที่มันไปใช้ Database แล้วก็ที่เราเจอปัญหาก็คือปัญหาเรื่อง performance poor นะครับซึ่ง performance poor เหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็อยู่บน hardware design system design นะครับเมื่อไหร่ก็ตามเจอโจทย์ที่เป็นโจทย์ที่ท้าทายคือพอเราไปรับฟังปัญหาเหมือนพวกเราเนี่ยฟังพี่ปัญหาของพวกเราเนี่ยโดยมากจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ในธุรกิจที่เราเองอาจจะเป็นแอปพลิเคชันแอดมินใช่ไหมครับคอยซัพพอร์ตนั่นโน่นนี่ธุรกิจอยู่ยูเซอร์บ้างลูกค้าบ้างอยู่ปัญหาคือซอฟต์แวร์ที่ทำงานมันอาจจะ poor performance ใช่ไหมdatabase ช้าบ้างแอปพลิเคชันช้าบ้าง query ช้าบ้างนั่นโน่นนี่นั่นแหละครับผมเองก็โดยมากที่ได้มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจะเริ่มต้นจากตรงนี้ AD ช้า Exchange พัง AD พัง Backup ไม่โอเคปัญหาเหล่านี้มาเจอพี่รักเนี่ยนะครับพอได้รับฟังคำอธิบายก็ลูกค้าก็จะรู้สึกดีเพราะว่าเรามีประสบการณ์และ handle ตอบคำถามได้โดยที่เขาเองฟังแล้วมันเข้าใจง่ายนะครับเนี่ยนะครับหลายๆองค์กรนะครับเวลาจะทำโครงการหรือจะทำโปรเจกต์เพื่อเอามารันงานซอฟต์แวร์ในธุรกิจก็จะเริ่มต้นด้วยการให้ความสำคัญกับฮาร์ดแวร์ก่อนก็จะมาถามว่าเซิร์ฟเวอร์สเปคนี้อยากจะให้เสนอราคานะครับพี่รักเองเนี่ยก็เจอบ่อยมากนะครับแต่พี่รักเองก็มีใจอยากจะช่วยเหลือลูกค้าอย่างแท้จริงก็จะถามเขากลับไปว่าซอฟต์แวร์ที่จะเอามารันบนระบบนี้ซอฟต์แวร์เป็นอย่างไรอาร์คิเทคเจอร์ของซอฟต์แวร์เป็นยังไงนะครับอาร์คิเทคเจอร์ของซอฟต์แวร์เป็นยังไงนะดังนั้นพอคำว่าพอถามว่าซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์เป็นอย่างไรนั่นนะพี่รักก็จะถามว่านะครับใครแอนวิ่งเข้ามาหาแอปพลิเคชันวิ่งเข้ามายังไงผ่านเว็บแอปหรือผ่านเป็นไงเป็นวินแอปหรืออย่างไรแล้วปัจจุบันมี
ระบบที่ใช้งานอยู่เป็นยังไงบ้างครับมันช้าที่ตรงไหนบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าช้านะครับเราจะต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นนะครับว่า client จำนวนเท่าไหร่วิ่งเข้ามานะครับมันผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาผ่านไฟวอลรุ่นที่เราใช้นะครับมันรุ่นอะไรอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ความเร็วมันเท่าไหร่มันก็ต้องไปสังเคราะห์ด้วยมันช้าเวลาเรียกจากข้างนอกเข้ามาหาข้างในหรือมันช้าระหว่างข้างในเรียกหาข้างในก็ช้าแล้วมันคือจุดไหนมันช้าที่นะครับที่เว็บเซิร์ฟเวอร์หรือมันช้าที่แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์หรือมันช้าที่ Database อันนี้ต้องเข้าไปสังเคราะห์เพื่อที่จะรู้ต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริงนะครับหลายคนจะเริ่มต้นแค่บอกว่าพี่รักครับหรือคุณพัฒนันท์คะคุณพัฒนันท์ครับผมอยากได้เซิร์ฟเวอร์เพื่อเอามารองรับงานธุรกิจครับนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพวกเรานะครับเป็นคน IT แล้วสมมติติ้งต่างพวกเราจะต้องแก้ปัญหานะครับเอาเซิร์ฟเวอร์มารันงานซอฟต์แวร์ในธุรกิจเราเพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งเราขึ้นโครงการใหม่นะครับขึ้นโปรเจกต์ใหม่สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญระหว่างสีแดงกับสีออกเขียวๆทองๆเนี่ยนะครับสีทองๆเนี่ยสิ่งแรกนะครับพี่รักแนะนำให้ความสำคัญฝั่งซ้ายมือก่อนให้ความสำคัญกับสีแดงก่อนนะครับต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าซอฟต์แวร์ระบบเราเนี่ยตั้งแต่ user วิ่งเข้ามาใช้นะครับถ้าภายใน user วิ่งเข้ามาใช้ผ่านเน็ตเวิร์กนั่นแหละผ่าน LAN ภายในองค์กรมันต้องผ่านไฟวอลใช่ไหมครับผ่านไฟวอลมาแล้วมันผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์เรามีกี่ตัวเราจำเป็นจะต้องเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์เรานะครับเครื่องเดียวเอาอยู่ไหมสเปคมันจะต้องเท่าไหร่เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนแล้วก็มีแอปเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่อะไรแล้วก็มี database server ถ้าเราเขียนไดอะแกรมของซอฟต์แวร์ architecture เหล่านี้ออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วยิ่งแตกด้วยครับว่าแอป1 2 3 4นะครับ database 1 2 3 4 5มันใช้อะไรบ้างในโครงสร้างของแอปพลิเคชันอันนี้คือลงลึกลงไปปัญหาของหลายๆที่คือรู้แต่ว่าแอปมันรันเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2เซิร์ฟเวอร์3แต่ก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันใช้ database อะไร1แอปพลิเคชันบางทีเนี่ยมันไม่ได้ใช้ database ฐานเดียวหรือก้อนเดียวนะมันใช้ database 2 ก้อนนะครับดังนั้นเนี่ยกับการที่เรามีความรู้ลึกลงไปในซอฟต์แวร์ระบบ architecture นั้นๆเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าซอฟต์แวร์ของในธุรกิจเราเนี่ยถ้าเราจะต้องแบ็กอัพมันเทคแคร์ดูแลมันนะเราจะต้องไปเทคแคร์ดู1 2 3 4 5 6อะไรบ้างมีเช็คลิสต์ให้ครบถ้วนเห็นไหมภาพมันจะทำให้เราพอเรามองซอฟต์แวร์ดีไซน์ออกนะครับมันจะมาอยู่บน System Infrastructure ยังไงก็ได้นะครับ System Infrastructure ยังไงก็ได้นะครับแต่ไอ้คำว่ายังไงก็ได้ของพี่ลักษณ์เนี่ยก็อยากจะฝากให้ฉุกคิดมากกว่าคำว่าอะไรก็ได้คือเมื่อเข้าใจซอฟต์แวร์ Architecture แล้วจะรู้ว่า Workload ในเว็บเซิร์ฟเวอร์แอปเซิร์ฟเวอร์เดต้าเบสเซิร์ฟเวอร์เวิร์กโหลดมันโหลดหนักที่ไหนโหลดตรงกลางหรือโหลดเดต้าเบสเราจะได้รู้ว่าเราจะไซซิ่งระบบได้อย่างไรนั่นไงเห็นไหมคุณประโยชน์ตามมาเลยคุณประโยชน์ตามมาพอเราไซซิ่งมามันอาจจะมีตังค์หน่อยเรายังไม่มีตังค์แล้วก็เซิร์ฟเวอร์1เครื่องเป็น virtualization ได้ไหมคำตอบของพี่รักก็คือได้ดู workload ดูงบประมาณในการลงทุนนะครับถ้าเราธุรกิจเรายังไม่ได้โตยังไม่อะไรมากเราก็อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวและมีระบบแบ็กอัพที่ดีเพื่อแก้ไขปัญหาถูกไหมครับแล้วก็หาพาร์ทเนอร์ที่ดีมาคอยดูแลว่าโอเคระบบมันมีจุดอ่อนควรจะแก้ไขปัญหาจุดอ่อนเนี่ยอย่างไรให้เบาบางสมมุติเกิด worst case เกิดปัญหาร้ายแรงในเลเวลอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์มันพังนะครับพาร์ทเนอร์ที่ดีจะช่วยให้เราลดคอสได้นะฮะพาร์ทเนอร์ที่ดีนะเพราะความรู้เขาจะถึงเขาจะชี้แนะเราได้แต่ถ้าพาร์ทเนอร์คนนั้นที่เราคบตอบคำถามอะไรสักอย่างไม่ได้อย่าไปคบมันนะครับพี่บอกเลยอย่าไปคบมันนะครับผมเองก็ทำงานด้านนี้นะซึ่งก็ถึงอธิบายพวกเราได้นะครับตัวเลือกอย่างหนึ่งที่พวกเราอาจจะนึกถึงได้ก็คือพี่รักติดต่อมาได้เลยนะครับผ่านช่องทางแชทนี้ก็ได้ผ่านช่องทางใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันพี่ก็มีลูกค้าที่แน่นอนว่า
เราเปิดโอกาสคุยนะครับคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่ต้องคุยหมายความว่าไอ้คนที่คุยกับเราเนี่ยแม้กระทั่งพี่รักคุยถ้าพี่รักคุยไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เราต้องการนั่นแสดงว่าพี่เองก็ไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตเราได้แต่ถ้าคุยรู้เรื่องและให้คำแนะนำได้นั่นแหละอุ่นใจและก็เตรียมได้เลยว่าโครงการหรือการแก้ปัญหานั้นสักเซสแน่นอนนะครับนะดังนั้นอะไรสำคัญกว่าระหว่างซอฟต์แวร์ซิสเต็มดีไซน์ซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์ก็คือฝั่งซ้ายก่อนนะครับเข้าใจดีแล้วมันจะมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับมันจะอยู่บนระบบที่เป็นคลัสเตอร์แบบนี้ก็ได้คลัสเตอร์นี้ก็จะลงทุนสูงหน่อยเมื่อลงทุนสูงหน่อยหรือจะเป็น Hyper Convert ก็ได้หมายความว่าองค์กรเราเริ่ม Business Critical แล้วธุรกิจมันต้องรันตลอดเวลาใช่ไหมครับธุรกิจมันเกิดดาวน์ไทม์ไม่ได้นอกจากเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยห้อง Data Center ระบบไฟฟ้าระบบอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องไปด้วยกันนะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เนี่ย High Availability พร้อมใช้ตลอดเวลาแต่ไฟดับ4ชั่วโมงระบบดาวอันนั้นก็การคิดยังไม่ครอบ cover นะครับเวลาเราคิดเรื่องพร้อมใช้ availability ของระบบในธุรกิจมันไม่ใช่แค่มีเซิร์ฟเวอร์นะครับที่อยู่ยงคงกระพันเพราะมันจะอยู่ยงคงกระพันได้ยังไงถ้ามันไม่มีเรื่องไฟฟ้าที่พร้อมนะแม้ไฟฟ้าดับเราอาจจะต้องมี power generator หรือเปล่าหรืออาจจะต้องมีเครื่องสำรองไฟฟ้าที่ไฟดับแล้วคำนวณ workload power วัตต์ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังรองรับเรื่องของอะไรนะแบ็กอัพไทม์ได้4ชั่วโมง8ชั่วโมงทำได้เอาแล้วแอร์ด้วยล่ะแอร์ก็สำคัญเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ในห้องมันก็ต้องการความเย็นก็ต้องนึกถึงเรื่องพวกนี้ก็ต้องคิดให้ครบนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีความเข้าใจจะไม่ได้มองแค่ว่าอันนี้มันทำงานไม่ตายนะตายตัวหนึ่งเหลือ2ตัวเลยก็ว่านไปนะเขาไม่ได้มองแค่ตรงนั้นมันก็ต้องมองทั้งองคาพยพของระบบนะครับนะก็ต้องคิดถึงนะฮะว่าถ้ายูเซอร์อยู่ข้างในอย่างเดียวอยู่ข้างนอกอย่างเดียวหรือยูเซอร์อยู่ข้างในและอยู่ข้างนอกด้วยถ้าเกิดอย่างเช่นไฟฟ้าดับหรืออินเทอร์เน็ตเสียการจัดการของเราจะทำอย่างไรอะไรพวกนั้นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าก็ไปคลาวด์แต่ก็อย่างที่บอกฮะณปัจจุบันเนี่ยคลาวด์ก็ไม่ใช่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไปคลาวด์เองเนี่ยคุณก็มีต้นทุนที่ต้องไปแลกพอสมควรนะครับดังนั้นก็ต้องเทียบให้เหมาะนะครับท้ายที่สุดหลายๆองค์กรบอกจะไปคลาวด์แต่แอปพลิเคชันโดยมากมันรันอยู่ในองค์กรเราพอไปคลาวด์ปุ๊บช้านะครับแล้วก็เจอเรื่องของอะไรค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเอาจริงๆลงทุนเรื่องระบบ Data Center ของตัวเองดีๆนะใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับใช้ได้อีกหลายปีอย่าไปกลัวมากนะฮะกับคำกล่าวเขาว่าอยู่บนคลาวด์มันนั่นโน่นนี่แต่พออยู่บนออนพริมแล้วคุณก็กลัวขี้หดตดหายอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะครับเพราะถ้าคุณไปอยู่ข้างบนแล้วค่าใช้จ่ายคุณจะบานไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณมีความรู้ขั้นสูงและดีไม่ต้องขั้นสูงก็ได้ความรู้ที่ถูกต้องอ่ะคุณลงทุนออนพริมมี Data Center อยู่ที่บริษัทคุณองค์กรคุณผมว่าอันนี้เซฟกว่าจัดการได้ดีกว่านะครับนะอันนี้ก็ให้นะครับตัวอย่างฮาร์ดแวร์นะครับที่ตัวอย่างฮาร์ดแวร์ที่ผมเอามาดูเนี่ยนะครับโอเคไม่อย่าไปสนใจเรื่องแบรนด์นะอย่าไปสนใจเรื่องแบรนด์บอกว่าไม่สนใจเรื่องแบรนด์เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเอาเรื่องแบรนด์ออกไปกันไม่โฟกัสนะครับตัวอย่างหนึ่งที่พี่รักเจอเป็นประสบการณ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับอันเนี้ยมีลูกค้าที่หนึ่งนะติ้งต่างว่าเป็นลูกค้าที่หนึ่งที่เขาซื้อเซิร์ฟเวอร์มานะครับเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยนะครับมี2คูณนะครับ2คูณ480กิก SSD SATA แล้วก็มี5คูณ2.4 เทราไบต์ 10K 5 ลูกนะครับแบบนี้นะ2ลูก5ลูกแล้วก็มีนะครับ SSD อยู่2ก้อนนะครับอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีรูปแบบที่ผมทำให้นี่นะอันนี้คือรูปที่ผมเอามาแกะว่าผมน่าจะต้องทำอย่างไรอันนี้เป็นเคสกรณีที่ผมเองไม่ได้ตั้งต้นในการออกแบบฮาร์ดแวร์แต่เป็นงานที่ลูกค้านะครับได้ไปคุยกับบริษัทหนึ่งแล้วกันไว้นะครับแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างเงี้ยนะครับจำเป็นละนะครับจำเป็นละนะทีนี้นะครับสิ่งที่ผมจะต้องมานั่งคิดทำไงดีนะครับตอนแรกเขาไม่ได้เขาโอเคเขาอาจจะมีคู่นี้นะครับตอนแรกเขาอาจจะมีฮาร์ดดิสก์คู่นี้นะครับที่เหลือก็เขาอาจจะเอาอะไรนะ
ก้อนนี้เป็นเรท5อันนี้เป็นเรท1นะครับทีนี้ทำไงล่ะนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาแอปพลิเคชันอะไรมาวางนะครับดูเหมือนตรงนี้จะเอามาเก็บ Database ตอนนั้นที่เขาบอกผมนะเก็บ Database แล้วก็บางส่วนของ Database ก็อาจจะอยู่ตรงนี้คละกันนะครับอันนี้คือฮาร์ดแวร์ที่ไม่มีทางเลือกแล้วดังนั้นโจทย์ของเราเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับอย่างที่ผมเรียนให้พวกเราทราบครับว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ Architecture ซอฟต์แวร์ดีไซน์ก่อนนะครับดังนั้นนะครับอันนี้มันฮาร์ดแวร์นะมันฮาร์ดแวร์กับการแมปปิ้งซิสเต็มนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้นะครับผมก็มาจัดองคาพยพใหม่นะครับเดิมทีเขาไม่ได้ทำอย่างผมทำนะครับเขาไม่ได้ทำอย่างผมทำนะครับพอสังเกตไหมฮาร์ดดิสก์5ก้อนนี้ 2.4 เทราไบต์5ก้อนเอาไปทำเรท5เลยก็ได้ทั้งหมด5ก้อนนะครับแต่ในดีไซน์เรานะครับจากประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าคนที่มีความเข้าใจในซอฟต์แวร์ดีไซน์กับ System Design ไอความสำคัญของการมีประสบการณ์ในการออกแบบระบบมันสำคัญเพราะมันจะต้องคิดถึงเรื่องของคุณประโยชน์และรวมถึงประสิทธิภาพของระบบที่ลูกค้าจะได้นะดังนั้นผมก็เลยนะครับนำเสนอนะภายใต้ฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่อย่างจำกัดนี่แหละใหม่นะครับฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่อย่างจำกัดใหม่โดยมีแนวคิดในการที่จะออกแบบใหม่นะว่าโอเคนะครับอันนี้เขาซื้อมาแล้วนี่ก็เป็น ESX นะครับสำหรับ2 CPU นะเขาซื้อ Standard มานะครับแล้วเราเอา SSD 1.92 คูณ2เลท1เนี่ย Database ของเขาเนี่ยผมก็ได้สอบถามมาแล้วไม่ได้ใหญ่มากต่อให้ growth อีก3 ปี Database จากประสบการณ์ไม่ได้ใหญ่แบบเป็นเทราไบต์ขนาดใหญ่เป็นเทราไบต์นี่ใหญ่มากนะครับจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของเรทนะครับมันมีเรื่องของเรทคอนโทรลเลอร์ตรงนี้เสียดายนะครับเรทคอนโทรลเลอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการที่ทำให้ระบบนี้เร็วขึ้นได้อีกเวลาเราเลือกออกแบบเซิร์ฟเวอร์สำหรับรันระบบจำเป็นจะต้องมีเครื่องเดียวแล้วแบกระบบหลายๆระบบอย่างเงี้ยเรทคอนโทรลเลอร์ควรจะเป็นเรทที่มีแคชเมมโมรีเนี่ยเขาเรียกเมมโมรีของเรทเนี่ยสัก8กิกหรือมากกว่า4กิก2กิกเนี่ยถือว่าน้อยนะครับแต่เคสนี้จำเป็นละแต่ถามว่า2กิก flash memory เนี่ยมันเร็วไหมมันก็เร็วนะครับแต่ถ้าเป็น8ระบบจะเร็วมากนะครับระบบจะเร็วมากขึ้นเยอะนะครับดังนั้นถ้าจำเป็นจะต้องออกแบบเซิร์ฟเวอร์1เครื่องแล้วเพื่อให้บริการระบบหลายระบบนะครับการออกแบบเรื่องเรทที่จะต้องมี cache memory สูงๆเป็นเรื่องสำคัญนะครับจำนวนดิสที่ใช้ก็มีความสำคัญเหมือนกันดิสหลายก้อนภายในเรทกรุ๊ปนั้นจะทำงานได้ดีกว่าดิสจำนวนน้อยก้อนกว่าแน่นอนทั้งเขียนและการอ่านนะครับทั้งเขียนและการอ่านนะครับดังนั้นในเมื่อมีข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ที่ลูกค้ามีผมก็มาจัดใหม่นะครับเดิมทีเขาจะเอาไดรฟ์ C มาลงตรงนี้และไดรฟ์ D อยู่บน 2.4 เทราไบต์ผมก็จัดกลุ่มใหม่ว่าให้ Database อยู่บน SSD ทำเรท1.92 เทราไบต์เหลือเฟือนะครับและนะครับเอาดิส 2.4 เทราไบต์3ก้อนนะครับเหลือเฟือนะครับเพราะมีประมาณสัก4เทราไบต์เหลือเฟือสำหรับแอปพลิเคชัน Front End Back End ต่างๆนะครับอันนี้จะต้องมี Capacity เยอะเพราะว่ามีการอัปโหลดไฟล์อะไรต่างๆในระบบนี้ด้วยนอกจาก Database นะ Database มันเก็บแค่ text ไฟล์ใช่ไหมมันเก็บ insert update delete ไฟล์ทั้งหมดใน Database ไม่มีการทำ binary blob เก็บ data เป็น object เข้าไปใน storageใน Database ดังนั้นเนี่ย Database มันไม่ได้บวมมากอยู่แล้วนะครับก็ดีไซน์เบื้องต้นนะครับมาให้เรท3ชุดนี้รันนะครับรันเรท5แล้วก็ให้บริการแอปเซิร์ฟเวอร์นะครับและใช้ 2.4 เทราไบต์คูณ2ทำเรท1ไว้เป็นแบ็กอัพอะไรแบ็กอัพ Database แบ็กอัพอะไรแบ็กอัพแอปพลิเคชันบางส่วนนะครับแล้วก็ยังให้ความสำคัญว่าอันไหนควรจะแบ็กอัพทีอันไหนควรจะแบ็กอัพ
อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือต้องทุกวันไหมหรืออะไรยังไงนะครับในพื้นที่ 2.4 เทราไบต์ที่มีนะครับก็ใช้เทคโนโลยีที่มันบีบอัดนะครับตรงนี้ได้นะฮะเราจะให้ความสำคัญในการที่จะดีไซน์เห็นไหมครับว่าฮาร์ดแวร์ตรงนี้เนี่ยมันมองไม่ออกหรอกครับว่าเราจะเอาเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มารันอะไรและข้างในมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างอันนี้เริ่มให้ความสำคัญกับแอปพลิเคชันดีไซน์ว่ามี Database แล้วก็ต้องมีแอปพลิเคชันทั้ง Front End Back End นะครับกี่ตัวแล้วก็ Backup เห็นไหมครับเราเริ่มดีไซน์อย่างนี้อันนี้ก็ต้องนำเสนอลูกค้าซึ่งท้ายสุดเขาก็เห็นด้วยและจากการที่ไปเวิร์กข้างในผมได้เข้าใจซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเจอร์เป็นอย่างดีแล้วก็ได้ให้คำแนะนำของคนที่ดีไซน์ซอฟต์แวร์อาร์คิเทคนะครับก็ได้ทำงานร่วมกันก็ยิ่งดีมากขึ้นทำให้ภายใต้การออกแบบนี้เราได้อะไรบ้างอะเราได้ระบบที่มี stability ทนทานภายใต้ขีดจำกัดภายใต้ขีดจำกัดของฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะครับระบบไม่ยึดติดนะระบบไม่ยึดติดการจัดการง่าย database ก็เป็น database แอปนะครับ front end back end เขาแยกนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับระบบมีประสิทธิภาพแยกตาม workload ของแต่ละงานนะครับ workload ของแต่ละงานถ้าเราแยกมันเนี่ยแยก database ออกมาจากแอปพลิเคชันแยกออกมา workload มันไม่กวนกันมันก็ดีสามารถบริหารจัดการได้ง่ายนะครับป้องกัน human error ได้นะครับเนี่ยพื้นที่สำหรับการสำรองข้อมูลก็มีนะครับเอาไว้ลดความเสี่ยงในแง่ของอย่างน้อย system corrupt database corrupt แก้ปัญหาตรงนั้นได้อาจจะไม่สามารถที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องเจอ ransomware หรือเจออะไรเงี้ยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยมันก็ต้องไปวางเรื่อง security เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่ฮะถ้าเราเจอสถานการณ์ที่มีทรัพยากรจำกัดนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เราจะทำยังไงก็นี่แหละครับทำอย่างที่พี่ลักษณ์อธิบายนี่แหละเห็นไหมฮะมันแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจซอฟต์แวร์อาร์คิเทคเข้าใจเรื่อง workload นะครับเข้าใจเรื่องนะครับว่าคุณประโยชน์ที่เราควรจะได้ยังไงในเมื่อเราทำระบบขึ้นมาแล้วคุณประโยชน์ที่เราจะได้จากการออกแบบมันน่าจะมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนมันการทำตรงนี้จะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจและมีประสบการณ์ไม่ใช่เริ่มต้นโดยการเอาฮาร์ดแวร์มาแบบนี้แล้วลูกค้าก็จะได้ฮาร์ดแวร์อันนี้มันเป็นไดอะแกรมที่ผมทำให้นะครับจริงๆลูกค้าส่งระบบไดอะแกรมมาให้ผมนี่ก็มีแค่รูปเซิร์ฟเวอร์นะครับไอ้ที่เรามาทำตรงนี้เนี่ยเราเอามาแกะเพื่อที่จะดีไซน์นะครับทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอันนี้ในเชิงซอฟต์แวร์อาร์คิเทคแล้วในเชิงซอฟต์แวร์อาร์คิเทคแล้วนะครับว่าเขาจะมีระบบ MIS บัญชีอะไรต่างพวกนี้ต่างๆแยกเป็นหลายๆระบบมีอยู่5 System นะครับตอนแรกเนี่ยเขาเองก็อย่างที่ผมได้เรียนฮะว่าซอฟต์แวร์คนที่พัฒนาซอฟต์แวร์เองในลำพังการคิดการเขียนการพัฒนาซอฟต์แวร์เองมันก็เครียดมันก็หนักหน่วงอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อจะดีพลอยเนี่ยถ้าวางแผนไม่ดีตั้งแต่ต้นมันจะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์1เครื่องแล้วก็ database เซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง front end แล้วก็มี back end 1เครื่องแล้วก็ database นะครับแต่พอได้คุยผมก็แนะนำว่าแยกออกมาให้หมดนะครับอะไรที่เป็น gateway นะครับเสร็จปุ๊บ gateway routing ไปอะไรไป VM 1 2 3 4 5ซึ่งก็เป็นระบบต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นระบบต่างๆที่เขาแยกออกมานะครับเพื่อเป็นอะไรเนี่ยเป็นอันนี้คือ front end นะครับ front end และข้างหลังก็มี database นะครับส่วนจะแรมเท่าไหร่อะไรยังไงนี่เป็นการออกแบบมาแล้วนะนี่เป็นการออกแบบมาเลยนะเพราะเซิร์ฟเวอร์ที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้มีแรม128กิกนะครับมีแรม128กิกแล้วก็แนะนำให้เขาเพิ่มฉุกเฉินอีกประมาณเท่าไหร่64กิกมั้งเป็น192กิกนะครับก็ทำให้ระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานได้นะครับมันทำงานได้โอเคไหมครับนี่คือในภาพความเป็นจริงคืออันนี้เราต้องมาดูก่อนว่าแอปพลิเคชันเรามันมีกี่เซิร์ฟเวอร์นะครับยูเซอร์วิ่งเข้ามาคุยกับทางฝั่งเกตเวย์จะทำการรีเดเรกว่าชื่อแอปพลิเคชันที่คุณล็อกอินนั้นนะครับมันจะรีเดเรกให้ไปที่แอป VM2 VM3 VM4 VM5 นะครับแล้วไอ้พวกนี้นะครับก็เป็นระบบแต่ละระบบนะไม่งั้นจะกลายเป็น1เครื่องต้องเข้าใจนะว่าการทำเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถทำซับโดเมนได้หมายความว่ามันมี5แอปพลิเคชัน1เซิร์ฟเวอร์ก็สามารถที่จะทำซับโดเมนได้
นะครับแต่อย่าลืมนะว่าถ้าคุณ maintenance 1 ระบบ downtime จะเท่ากับ downtime 5 ระบบนะครับสมมุตินะครับคุณไป maintenance MIS แล้วคุณจำเป็นจะต้อง restart server ครับเกิดอะไรขึ้นนะถ้าคุณมี1 server และมี subdomain อยู่5 subdomain คุณก็ต้องเกิด downtime ทั้ง5 ระบบซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมฮะอันนี้คือผมเองได้เข้าไปแล้วก็ไปคุยกับทีมเดฟนะครับแล้วเราก็ยังเอาแอปพลิเคชันมาแมปว่าเนี่ยอันนี้อยู่ Data Store นะครับเรท1นะDatabase อยู่ตรงDatabase ตัวนี้นะ dedicate ให้อยู่ Data Store นี้นะสังเกตว่า dedicate ให้เลยเป็นต้นนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะอยู่ส่วนนี้นะแล้วก็แบ็กอัพนะอยู่ส่วนนี้นะเห็นไหมครับนี่เป็นความต่างนะครับที่ผมเองก็ต้องกล้าบอกพวกเราเลยว่าพี่รักเองได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าพี่นะครับก็คือแม้มีทรัพยากรที่จำกัดแต่ด้วยประสบการณ์ในการออกแบบเราก็ยังสามารถที่จะดึงของที่มันมีอยู่แล้วมาทำระบบให้มันมีความเดนส์ความแข็งแกร่งแล้วกันมากขึ้นได้นะฮะเห็นไหมครับอันนี้ก็รูปการติดตั้งนะครับในการติดตั้งเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวอันนี้อาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างอะไรมากการที่เราประสานงานหน้างานอยู่ที่ตรงไหนปลั๊กเสียบตรงไหนมีรูแลนให้เราเสียบไหมรูแลนแบบ10 กิกรูแลนรูเน็ตเวิร์กเชื่อมต่อเข้ามาเซิร์ฟเวอร์แบบ10 กิกมีไหมเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มี10 กิกนะครับหรือมี1 กิกหรือเป็นอย่างไรควรจะ redundant เราประสานงานหมดนะครับนั่นแหละฮะก็นะครับก็เป็นความรู้ที่ผมอยากจะเอามาฝากและผมเชื่อว่าถ้าฟังคลิปนี้ให้จบตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคุณจะได้ประโยชน์ว่าคุณในฐานะคนที่เป็น IT ในองค์กรดูแลแอปพลิเคชันดูแลซอฟต์แวร์ในธุรกิจนะครับอาจจะไม่ใช่มีอย่างเดียวคุณจะต้องให้ความสำคัญกับระบบที่มันมีอยู่ว่ามันมีการเชื่อมต่อทำงานสอดคล้องกันอย่างไรก็คือเรื่องของดีไซน์ของระบบนั่นแหละแล้วค่อยเอามาดูกับเซิร์ฟเวอร์นะครับนะเรื่องพวกนี้พอเอามาดูมันก็ต้องมาดูภาพรวมภาพใหญ่นะครับแต่เมื่อคุณเข้าใจเรื่องที่พี่รักบอกว่าอันไหนสำคัญกว่าแล้วเนี่ยระบบ IT ขององค์กรของคุณมันจะถูกออกแบบอย่างถูกต้องเหมาะสมและท้ายที่สุดเมื่อธุรกิจโตนะครับฮาร์ดแวร์มันก็จะโตไปด้วยอย่างมีนัยยะคือมันทำให้เราไม่ต้องลงทุนแบบกลัวหรือเผื่อเกินไปนั่นนะครับคือคีย์ไฮไลท์ที่ผมอยากจะเอามาฝากในคลิปนี้นะครับฝากพวกเรากดไลค์กด subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยครับนะครับเนื้อหาดีๆแบบนี้ผมเชื่อว่าน้อยคนนักที่จะเอามาคุยให้ฟังแต่ผมเอามาคุยให้ฟังก็เพื่อประโยชน์นะครับของพวกเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือทำโปรเจกต์เวอร์เกินไปใหญ่เกินไปหรือธุรกิจลดค่าใช้จ่ายได้ก็เอาไปจ้างคนหรือเอาไปลงทุนอย่างอื่นได้นะครับนั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่ผมทำช่อง Tech Adopt และคลิปนี้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ